ศที่ดีตัวนี้นะเมื่อวานจังได้ก็สิให้ขึ้นธรรมะโลดตัวนี้นะกระโดดกระเดียเนาะก็อยากเดินหลายเนาะแต่มาโมเมนต์การนักเทศดีเขียนก็ได้หลวงปู่เป็นว่าก็ได้มาซื่อเล่ากันซื่อๆก็เป็นประเทศก็ได้แต่ว่าหาว่ากับสิฟังมิตรเนาะประเทศก็ได้หรอกเราเล่ากับจะรู้เรื่องเขาบอกไทยมีคนไทยหรือเปล่ามีคนไทยที่พูดไทยเหมือนคนไทยอีสานขอนับไม่ดีด้วยกันศาลาหลังนี้อายุหลายปันใดเนาะศาลา61 ปีโอ้67แล้ว94อยู่ไกลซื่อๆนี้มาหาหลวงปู่แต่ยังบ่มีคนยังเป็นการเป็นงานบ่ได้มาจ้าเพื่อบ่ได้มาเห็นเราคำเนียมคำนี้มากราบหลวงปู่กับมาแต่ส่วนโตอยู่ไกลซื่อๆบ่ได้มาฉลองจังซี่นะไม่ได้สิมาฉลองกฐินที่วัดกันทอดกฐินมาเศร้าเองที่จริงแล้วสิบ่ได้มาอยู่ใกล้กันกันเลยว่าเพิ่งบ่กล้าเขียนของตูแน่บ่กล้าเขียนกันสิฟังเรียนแน่ไหมเดี๋ยวตะพาสิเทียนก่อนโอ้ยมันบ่ได้ตัวแล้วตะพาสิเทียนมันต้องเครื่องงานตามสั่งอยู่ครับแล้วตะพาสิเทียนจังไดสิเทียนจากครับประวัติครูบาอาจารย์เทวบุตรเทวดามาฟังเทศน์กันบ่มานั่งฟังไปในเอาดิเขาอยากฟังเทศน์สูตรใดกันใดเขาสิกระดาษนาเขาสิบอกคล้ายๆว่าเขาอยากเข้าใจในเนื้อหาในข้อธรรมตรงนั้นเทศน์ก็เลยถือกับบุคคลที่มาฟังอันนี้พวก
ไม่ออกแค่สิฟังอย่างดอกพาก็ได้เดาใส่เอาป่านบ้านแห่ลงน้ำเดาใส่น้ำเรือไปถืออุ้มหนามราศีได้ปลาไปของต่อลักษณะนั้นนะการกฐินอัตมากับบริจาคบริเทศเนี่ยแต่ละประเทศงานกฐินหลวงปู่จะมันเป็นยังไงพวกนี้มาได้กินบ่ได้นะก็หลวงปู่หลายเป็นยังไงก็คือว่าอาตมาด้วยความเคารพหลวงปู่ได้บ่แม่นฐานะเทศเด้ปกติเราก็ไปใส่ญาติโยมอย่างนี้อาจจะบ่เคยเห็นไม่ว่าบ่ฮู้อาตมาก็ได้เพราะว่าบ่ค่อยไปใส่บางงานนี่แห่งเดียวเพราะว่าเคารพหลวงปู่พาเพิ่นไปหาหลวงปู่เห็นด้วยอย่างไรอาตมาในงานกฐินนี่มาเทศพอพาเพื่อนไปบอกอย่างนั้นห้องก็เลยจะสิออกตัวแบบใดก็เลยรับปากว่ามาบัดมาแล้วมาเห็นจังสี่สิเทศจังไหนแล้วเนี่ยสิเทศจังไหนแล้วเนี่ยพากันปฏิบัติธรรมอยู่บ่ลำดับเป็นจัดงานกฐินเป็นปฏิบัติธรรมก่อนนะการลำดับเป็นกับฟังเทศซื่อๆฟังอานิสงส์กฐินแต่ว่าบริเรียนเนี่ยอานิสงส์กฐินถ้าบริเรียนในกฐินถ้าเรียนหลับกฐินก็นิตสิเอาอย่างเดียวได้ค่ะไม่ได้เรียนอานิสงส์กฐินนี่บอกคำว่าหาสาระในการจะคุยจะพูดกันเนาะพูดภาษากลางบางคนอาจจะไม่เข้าใจคือเรื่องงานกฐินเนี่ยมันเกิดขึ้นจากบุคคลที่ภาวนาผู้ที่ภาวนาน่ะเป็นกุศลากุศลเกิดขึ้นทำให้เกิดความฉลาดคันว่ามีความฉลาดแล้วก็เห็นทำกฐินเนี่ยเกิดจากความฉลาดนางวิสาขาเป็นผู้เริ่มต้นดำริสร้างกฐินถวายผ้ากฐินจนได้รับยกย่องว่านางนี้เป็นอุบาสิกามหาอุบาสิกาผู้ฉลาดบำรุงพุทธศาสนาฉลาดอย่างไรในสมัยนั้นกฐินไม่มีการถวายทานมีแต่ใส่บาตรทำบุญตักบาตรถวายผ้าอาบน้ำฝนผ้าจำนำพรรษาผ้ากฐินไม่มีในครั้งสมัยพระพุทธเจ้าเวลาฤดูการออกพรรษาแล้วพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจะต้องเดินทางหรือว่ามุ่งหน้าไปเพื่อจะไปกราบฟังธรรมศึกษาธรรมรับอุบายธรรมจากพระพุทธเจ้าเพราะถ้าสมัยนั้นติดตามหรือว่าอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้านั้นบางครั้งก็เป็นพันบางครั้งก็500ขึ้นไป
และพระที่อยู่มีพรรษาหรือว่าอยู่นอกเขตอยู่ไกลจากพระพุทธเจ้าก็แยกย้ายกันไปอยู่ตามชนบทตามหมู่บ้านต่างๆตามสถานที่มองเห็นว่าเป็นที่สัปยะ ก็จะได้บำเพ็ญสมณธรรมพระพวกที่อยู่นอกสำนักของพระพุทธเจ้านี่แหละพอออกพรรษาแล้วต่างคนต่างองค์มุ่งหน้าต่างคนต่างมุ่งมากราบพระพุทธเจ้ามาเพื่อศึกษาธรรมมารับอุบายธรรมและนำไปปฏิบัติตามท้องถิ่นที่อยู่ของตนพอมาแล้วฤดูออกพรรษาเนี่ยฝนยังไม่ขาดพื้นดินท้องนายังแฉะยังเปื้อนด้วยน้ำด้วยโคลนพระก็เดินมากราบมารับอุบายธรรมในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าพอมาแล้วลุยน้ำลุยโคลนบ้างหมอกน้ำหมอกน้ำค้างติดตามใบหญ้าใบข้าวลุยมาผ้าเปียกก่อนเปื้อนบางองค์ก็ผ้าเปื้อนมากราบพระพุทธเจ้านางวิสาขาผู้เฝ้าอุปถัมภ์บำรุงดูแลสำนักพระพุทธเจ้าอยู่นั้นก็มองเห็นภาพที่มากราบพระพุทธเจ้าเปื้อนด้วยโคลนด้วยตมเปียกปอนด้วยน้ำหมอกน้ำค้างไม่มีผ้าจะผัดเปียกเริ่มแรกคนผู้ภาวนาเนี่ยเกิดความฉลาดมองเห็นว่าโอ้ผ้าท่านบางๆขาดแคลนผ้าขนาดมาถึงสำนักพระพุทธเจ้าแล้วไม่ได้เปียกผ้าจีวรเปียกก็มาขึ้นมาอย่างนั้นเปื้อนก็ขึ้นมาอย่างนั้นมากราบพระพุทธเจ้านางนั่งคิดพิจารณาด้วยสมาธิปัญญาที่อบรมดีแล้วเกิดปัญญาเราควรจะหาอุบายทำอย่างไรจะได้เปลี่ยนผ้าให้พระสงฆ์ผู้ท่านที่ไม่มีผ้าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติให้พระภิกษุสงฆ์ถือผ้าสามผืนไตรจีวรสังฆาผืนหนึ่งจีวรผืนหนึ่งผ้าสบงผืนหนึ่งเท่านั้นยังไม่มีผ้าผืนไม่มีผ้าตัดเปียกนางดำริตรึกตรองด้วยสติปัญญาพิจารณาแน่ๆแล้วจะหาอุบายอย่างไรถึงจะได้ถวายผ้ากับพระภิกษุสงฆ์ผู้กำลังลำบากขาดแคลนเรื่องผ้านี้นั่งตึกนั่งตองนั่งพิจารณานั่งคิดนะบ้านเรามานั่งคิดขึ้นไปขึ้นมาขึ้นพอมาผู้สิไปขอพระพุทธเจ้าจะไปขอโอกาสกราบเรียนเรื่องนี้เรื่องความลำบากเรื่องความขาดแคลนเรื่องของพระที่เรามองเห็นด้วยตาเนี่ยว่ามันเป็นยังไงจะเอาเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าเพื่อขอถวายผ้ากฐินจีวรแก่พระภิกษุเห็นไหมคนฉลาดไม่ใช่พระไปบอกว่าให้ทำนะไม่ใช่บอกพระไปบอกว่าโอ้ยผ่าปล่อยพวกนี้พระไม่ได้ไปบอกคนฉลาดมองเห็นพฤติกรรมความเป็นอยู่ก็เลยคิดหาอุบายถ้าจะไปถวายเลยยังไม่มีพุทธานุญาตต้องไปกราบขอโอกาสให้พระพุทธานุญาตได้รับพุทธานุญาตจากพระพุทธเจ้าซะก่อนนางก็เลยเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าของพวกเรานั้นปกติแล้วเป็นผู้มองการไกลรู้เห็นสิ่งต่างๆทั้งหมดอะไรจะเกิดขึ้นเจริญรุ่งเรืองดีงามกับพระภิกษุสงฆ์กับพุทธศาสนาท่านมองเห็นหมดแต่ต้องรอให้เหตุปัจจัยเกิดขึ้นเสียก่อนให้มีคนไปขอให้มีคนอยากทำไม่ใช่จะทำเอากันอย่างเดียวคือท่านรู้หมดแล้วว่าสิ่งเหล่านี้จะดีแต่รอให้คนมีสติปัญญาแสดงออกไม่บอกไม่บัญญัติแต่ก็ไม่ทิ้งไม่ขัดเมื่อต้องการปรารถนานางก็เลยเอาอุบายนี้ครับก็ไปเล่าว่าท้าที่มาเปิดเปื้อนด้วยโคลนเปียกปอนด้วยน้ำค้างน้ำฝนน่าสมเพชน่าสงสารพระไม่มีผ้าเปลี่ยนเมื่อผ้าเปียกผ้าเปื้อนนางก็พัฒนาไปก็กราบทูลขอโอกาสจากพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าอยากถวายผ้าแก่พระภิกษุสงฆ์จะควรทำอย่างไรดีอยากทำให้เป็นของมากๆไม่ใช่องค์ใดองค์หนึ่งถวายแล้วให้เฉลี่ยเกียรติการกันแบ่งปันกันก็เลยกลายเป็นผ้ากฐินมาวันนี้พวกเรานี่ก็เป็นผู้ฉลาดเป็นลูกหลานของนางวิสาขาทุกวัดที่มีพระ5 องค์ขึ้นไปผู้ฉลาดเนี่ยจะต้องมองการไกลแสวงหาวัดที่จะปักกฐินสร้างกฐินคนที่ฉลาดเนี่ยไม่ได้รอคอยท่านจะไปขอคนบ่ฉลาดเป็นยังไงไม่ใหญ่บ้านอันหนึ่งเขาจะมาสอนสู่ฟังบ้านที่ยังรู้บ้านที่เริ่มบ้านที่ยังไม่หลับซื้ออีออกหนาบ้านอันนี้ก็ได้บ้านบ่ฉลาดเนี่ยมันมีอีออกหนาบ้านที่เริ่มบ่ฉลาดในบ้านพามาสอนสู่ฟังนี่เป็นเรื่องจริงเลยพามาสอนสู่ฟังออกพรรษาแบบนี้พระจมไปจำพรรษาอยู่น้ำ3 เดือนได้กินแต่หน่อไม้ปีบักฮุงอยู่หน้าบ้านสุกจนล้นต่ำบ่เป็นบ่ไม่ออกบักฮุงคือหลายแต่บ่เขากินแต่ยามมื้อเที่ยงตัวละสั่นพาเป็นมาจมเสือแต่มาฟังแต่มากับบ่จำไว้ดอกโอ้ยบ้านผีเป่าน่ะจังเป็นบ่ฉลาดว่าซั่นว่าเรื่องตำบักหุ่งบนพรรษาบ่ได้กินว่าซั่นบ้านนั้นนี่เขาบ่กินก็ยามมื้อเช้าว่าซั่นตำบักหุ่งกินแต่ยามมื้อสวยว่าซั่นเบิ่งดูบ้านวาสนาทาท่วงเนี่ยเพื่อนโอ้บักหุ่งหลายๆนี่ตำบ่เป็นบ่มันตำกินเป็นอยู่บ่ไม่ออกว่าซั่นเป็นอยู่เขาอื่นกินแต่ยามมื้อสวยว่าซั่นมื้อรุ่นไปก็ไปบิณฑบาตอีกเงินเก่าล่ะตำยามมื้อเช้าบ่เป็นบ่ไม่ออกว่าซั่นบ่ก็บ่จริงพวกนั้นบ่เป็นลูกนั่นลูกหลานนางวิสาขาพวกนั้นวันนี้พวกเราใครบอกใครชวนมากันเขาเอารถไปรับจังมาเขาไปสวนจังมานี่นั่นล่ะบาทอีเลิมคนบาทอีเลิมแล้วก็คนนั้นกันผู้ใดได้ยินข่าวแล้วมาเองรถโอ้ยถามหมู่รถหาเองรถเขาลงในหลวงปู่เด้กฐินหลวงปู่เมื่อได้เพิ่นเอาอาจารย์ลงในประเทศโอ้ยมาเฝ้ามาเฮ็ดมาตั้งกองมื้อนี้เฮ็ดหลายมื้ออยู่เด้นี่บักฮุงจนแห้วแล้วเนี่ยเอามาเขียนไว้หลายมื้อแล้วเด้นั่นแหละความฉลาดเนี่ยถูกต้องตามธรรมพระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ย้ายเคยจากพระพุทธเจ้าทรงสอนย่อๆ
ถ้าผู้ใดมีข้อกุศลกุศลเนี่ยเป็นผู้ฉลาดในการบำเพ็ญบุญกุศลอย่างอาตมามากราบหลวงปู่เห็นญาติโยมทั้งคนหนุ่มคนแก่ผู้ชายผู้หญิงมาอุปถากหลวงปู่เป็นบุคคลที่มีกุศลนี่แปลว่าความฉลาดถ้าว่าฉลาดแล้วอยากทำบุญปันใดก็บ่ได้ทำถ้าไม่ฉลาดนะบ้านอยู่นาวัดนี่เพิ่นก็ใส่สมัยถ่ายภาพไปไม้ไปเว้าขอสักวันนี้เพิ่นจังสิทำบุญว่าซั่นน่ะไปกันเพิ่นบ่ฉลาดหมู่แตกเพิ่นมาเข้าวัดเที่ยวไปซื้อน้ำเป๊ปซี่น้ำราดเพิ่นแท้ๆกับพระกษัตริย์อยู่บ่เพิ่นยังบ่ายมันผู้ว่าฉลาดเป็นจังซั่นอย่างนี้ดิทีนี้อาตมามากราบหลวงปู่ว่าไงเห็นคนพวกหนุ่มๆก็มีพวกคนปานกลางก็มีผู้เฒ่าเฝ้าบ่มีวัดใดหรอกย้ายนอกจากวัดหลวงปู่เราพวกเจ้าบ่ฮู้อาตมาดอกแต่ว่าอาตมาลอยมาหาหลวงปู่ประจำลอยมายามคนบ่อยู่ทางเพิ่นก็ลอยมาส่งน้ำเพิ่นน้ำมื้อแลงพาแทบที่บ่ได้สมโยมสลาดหลายญาติเอาถูตีนถูขาทีละ3ละ4คนบ่มีว่าอื่นแต่อาตมาอยู่นำหลวงปู่ก็จะก็เพิ่นเอาของน้ำส่งอันนี้หลวงปู่เพิ่นโอ้ยคนนั่งออกข่อยมาหานั่นเพื่อได้แย่งชิงเอาแต่มื้อเดียวเขาจังซี่ล่ะเมื่อบ้านนั่นนี่คือสิทีบุญแท้ซั่นเนาะให้เอาอ้างเกิดบ่ดีทางให้ตั้งที่แท้เขาสลาดเราเห็นนั้นมีพอเขาโอ้ยสมกับบ้านที่ว่าครูบาอาจารย์เป็นอยู่น้ำโดนสอนไม่ดีอาตมาก็ไม่อยู่ผู้ลุงผมโดนอยู่ดิแต่สอนไม่พอดีเขาหนีป่าเบิ้ลหายว่าถือใจแน่หายเขาเปิดอะไรเขาบอกมาไกลโอ้ยแบบไม่เห็นหลวงปู่เนี่ยว่าต่ำกว่า6 คนแล้วก็มีพระด้วยส่งน้ำแต่ละตอนเย็นหลวงปู่ย่างไปใส่ที่ย่างไปเส้นเท่าก็ไปห่มยุบาที่ย่างไปนั่งโต๊ะก็ไปห่มยุบองนั้นนั่นแหละความฉลาดกันมาเจ็บแข้งเจ็บขาเส้นห่มกันนวดญาติกันนวดบ่ได้บอกนี่คือการฝึกฝนมาดีและเป็นอุปนิสัยกับที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนเราโดยย่อมี3ประการอยู่อย่าซื้อไปเอาหลายศีล5มันก็หลายโพดอีหลีดิมื้อนี้ก็บ่แม่นรับเพราะแฮงไปงานไหนก็รับแต่ศีลจักสิเอาไปใส่เองกระโดดกระเดี่ยโอ้ยคันแม่นแนวเงินสิบ่เต็มตึงๆแบบพระพุทธเจ้าเพิ่นรับเทื่อเดียวแต่ยากถามหลวงปู่เพิ่นไงหลวงปู่เพิ่นแหลมเบิกบวชแล้วเพิ่นรับศีลอีกเช่นเพิ่นเทื่อว่าหลวงปู่น่ะมีตั้งให้ศีลบัดพวกเจ้ารับมื้อละ3เทื่อก็มีก็แสดงว่าสลาดเนาะเฮ็ดหลายเฮ็ดดูได้ดูว่าซั่นน่ะแต่ทีนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่สอนโดยย่อนะสัพพะปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงบริกรรมถึงศีล5เรียกว่าคันแม่นป้อยคำเดียวว่าซั่นน่ะสมัยอาตมายังบวชใหม่ๆมันมีแถวสารคามนี่แหละมหาลัยเขาจัดเอานักศึกษาไปป้อยแข่งกัน ผู้ใดสิป้อยได้รางวัลที่1วันนี้ได้
ได้ถวยคนนี้พวกนักศึกษานี่มันก็ว่าเป็นผู้เฒ่าป้อยเนาะมันก็จำน้ำผู้เฒ่าได้เป็นป้อยขึ้นเวทีป้อยแข่งกัน เหมือนไปร้องเพลงหรือเหมือนไปรำสารพันแข่งกัน แต่ให้ป้อยแข่งกันเพื่อได้สิเก่งกันโอ้ยเราลงคำขึ้นไปกับปาดปอดล้ำเหรอที่หาชิ้นทับชิ้นใจชิ้นใส่ชิ้นปอดเต็มหน่อยเต็มหน่อยโอ้ยเอาจนเบิดจนเสียงบาทโฆษณามันปล่อยจากไหนยายบาทโฆษณาหาโซนเหงามึงวะสิได้ถวยเลยเยี่ยนั่นวะสิหาโซนเหงามึงคำเดียวนี่แหละเพราะฉะนั้นแล้วนะพระพุทธเจ้าจะตัดธรรมโดยย่อโซนเหงาได้ยายโซนเหงาได้เท่ากับปล่อยมัน5โซนเหงามึงนี่ปั๊บแอบแหลเลยก็ต้องไปไล่เรียบร้อยใส่หน่อยใส่ใหญ่ไล่เบี้ยไล่ปอดมาจะไป5โซนเหงามึงปั๊บแอบแหลเลยนี่พระพุทธเจ้าตัดทำโดยย่อ3ประการเนี่ยครอบเลยจะเรียกว่าหัวใจศาสนาหรือว่าเป็นพระไตรปิฎกเป็นพุทธบัญญัติให้พวกเราปฏิบัติทำ3 ข้อเราเคยได้ยินอยู่หรอกแต่อาตมาจะมาขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครูบาอาจารย์เทศเป็นกระเสียวสิ่งเหล่านี้นะมาเทศแต่ว่าย้ำนิดหนึ่งสัพพะปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทำปูนี่พ่อแม่ของงายได้ย้ายเป็นหัวใจศาสนาเป็นหัวใจธรรมวินัยพระพุทธเจ้าแสดงทำขอนี้เพิ่นเอื้อนว่าหัวใจตักปฏิโมกข์เพิ่นลงอุโบสถเมื่อนั้นแสดงโอวาทปฏิโมกข์แล้วก็ตัดธรรมนี้เพื่อให้เป็นแก่นของศาสนาเมื่อนั้นของเล่นนี่แก่นศาสนาเนี่ยแต่เฮานี่อยากเห็นแก่นศาสนาแต่ไม่เข้าใจในข้อนี้สัพพะปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงครอบจักรวาลเลยครอบศีลธรรมทั้งหมดบาปทั้งปวงเนี่ยเอาวัดคำว่าบาปละเว้นจากบาปการไม่ทำบาปทั้งปวงทั้งปวงนี่หมายถึงทั้งหมดทั้งสิ้นบ่ว่าบาปใหญ่บาปน้อยบาปต่อหน้ารับหลังบาปเจตนาบ่เจตนาเอาทั้งหมดเลยเพราะว่าทั้งปวงเนี่ยข้อที่2เนี่ยข้อที่2กุศลสูปสัมปดากุศลภาษากุศลสูกุศลคือแบบแม่ออกญาติโยมไปงานศพพระสวดกุศลกุศลแปลว่ากุศลกุศลแปลว่าความฉลาดกุศลสูปสัมปดาการยังกุศลให้ถึงพร้อมคันว่าฉลาดเนี่ยสิละบาปได้บ่แม่ใหญ่ถ้าคนไม่ฉลาดละบาปไม่ได้นะเอาสังเกตนั่งอย่างเนี้ยหรือทั้งบ้านพุทธแอร์หมู่บ้านทั้งหมดเนี่ยใครละบาปได้บ้างคอยนี่แหละผู้หนึ่งเฝ้าวัดอยู่นี่จำศีลกับแม่นคอยนี่แหละแต่หลวงปู่มันแต่ใดแต่ไรคอยไปอยู่แต่ว่าบัดปาพรมันแลนใส่เมื่อวันศีลมันห่อผ้าอ่อนยอมาออกจากวันพระมันลงใส่ปากพรมันก็เป็นอย่างเราเกิดมาเป็นอาหารเข้าแม่นบอกทุกคนในที่บ้านนะว่าเขาเกิดมาเป็นอาหารโตจะได้เนี่ยทีนี้หลวงปู่เพิ่นว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นนะถ้าเราเป็นอย่างนั้นนะบุญกงาบาปกงามแสด
งว่าข้อแรกเราก็ไม่ได้กุศลเราก็ไม่มีเพราะว่าไม่มีความฉลาดจะพัฒนาจิตใจของตนเองไม่มีความฉลาดจะละบาปบำเพ็ญบุญเพราะว่าตอนนี้ได้แล้วเนี่ยเฮ็ดกองกฐินยังไปเอางัวมาขาอยู่ได้แล้วเนี่ยใช่ไหมเพิ่นสลาดว่าสิเอาบุญมันบ่เว้นจากบาปบัดนี้เราโอ้ยผลมาเป็นรถงัวผลมาเป็นครอบพุ่นมีโยมคนหนึ่งไปทำงานที่วัดเขาไปรับธรรมกระจกมาจากอะไรอาตมาเศร้าใจนะแล้วมันทำงานตุสงกรานต์งานไม่เสร็จมันก็มาลาบอกว่าหลวงพ่อผมลาตุสงกรานต์แล้วไม่ได้มาง่ายนะผมจะบวช5 วันผมมาบวชไว้จะบวช5 วันผมลาบวชแล้วไม่ได้มาทำงานได้พอมันไปบวชเลิกมาแล้วสึกมาแล้วมันก็กลับมาทำเป็นยังไงล่ะบวชโอ้ครับแท้ๆหลวงพ่อหมูตาย7 ตัวสักงานบวชแก่ฆ่าหมู7 ตัวบวช5 วันหมูตาย7 ตัวแม่มึงเอากระบอกปากกับสะอึกเลยว่ะแต่มันสิได้บุญหลายนั่นอยากทำบุญอยู่นะความอยากนี่ไม่ฉลาดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอยากละบาปอยากบำเพ็ญบุญนี่จะต้องสั่งสมกุศลสู้ประสัมปดาความฉลาดเหมือนวันนี้ฉลาดทำบุญฉลาดทำกฐินผ้าป่าถึงฤดูกาลแล้วก็ทำรางวัลนี่แย่งกันยากกันเป็นเจ้าภาพเพราะเป็นเจ้าภาพหรือว่าเป็นประธานกฐินเนี่ยอันนี้สงมากอันนี้สงมากทำไมถึงมากเพราะทำได้ยากอยู่บ้านเราในกฐินแปลว่าไม้สะดึงแต่จะมาไปอินเดียไปถามเพราะว่ากฐินคืออะไรแปลว่าสิ่งที่ทำได้ยากวันนี้ก็แสดงว่าพวกเราทำสิ่งที่ยากให้เป็นง่ายสมัยก่อนเนี่ยต้องทอผ้าส่วนสิ่งมาทอมาตำมาเห็ดเป็นผืนนะมันเป็นของยากแต่ทุกวันนี้พวกเราเนี่ยความพร้อมมันมีเราทำสิ่งที่ยากให้เป็นง่ายคืองานยากๆบุญยากๆเนี่ยก็เลือกได้อานิสงส์มากได้บุญมากต้องสู้ต้องทนต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้สำเร็จผลในงานกฐินนี้อย่างวันนี้เนี่ยไม่ใช่เราทำวันเดียวนะกฐินพอมาปักกฐินแล้วสอนแสวงหาสิ่งที่จะมาทำเป็นผ้ากฐินทำเป็นกองกฐินกำหนดวันกำหนดเวลาความปลื้มปิติดีใจได้แล้วความสุขได้แล้วตั้งแต่วันปักกฐินคือตัดใจว่าเราจะเป็นประธานหรือว่าเราจะเป็นเจ้าภาพจองกฐินจากวัดนู้นวัดนี้วัดหลวงปู่หลวงตาพอจองแล้วก็แสวงหาทรัพย์แสวงหาสิ่งของบ้านนี่บุญได้หลายตื้มขึ้นว่าเนี่ยโอ้ยมันหน่อยก็บอกคือน้องเป็นน้องดีกฐินนั่นเองโมเมนต์ป่าเนี่ยก็สิได้บุญหลายเลยนะเอาหลายปันใดกับบ่พอคำว่าไม่พอในที่นี้คือไม่พอในบุญบุญสารสู้กับสัมปดาในฉลาดในการแสวงหาทรัพย์ฉลาดในการบำเพ็ญบุญกุศลถ้าไม่ฉลาดเนี่ยโมเอิญกับพ่อมาโมเอารถไปรับกับพ่อมาเอาสมอเทศเตอปานงานเท่านึงว่าเขาวัดจะแก่ไหนมีแต่เมียใส่บาตรแต่ห่อให้วันสำคัญกับพ่อมาใส่จนตัวไปบวชซะแล้วจังแล้วแต่มันโง่แห้งให้เขาตัวได้ตัวไปบวชไปยังไปอีกซึ่งออกมายังจมว่าไปจะไม่ต้องไปทรมานนั่นแหละคนโง่
ราะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าใครถูกคนอื่นชวนมาเนี่ยแสดงว่าเริ่มโน้มมาเป็นคนฉลาดนะทีนี้ข้อที่สามไม่ใช่ผู้เล่นนะข้อที่สามสัจจิตตปริโยนปานังการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วลึกเข้าไปได้ย่ายข้อแรกให้ละบาปข้อสองให้บำเพ็ญบุญข้อสามให้ทำจิตใจคือท่านเจ้าคุณวัดบึงพลานไซเพิ่นไปเทศใส่เพิ่นสิไงคติธรรมสามข้อแถวเรานี่เคยฟังหลวงพ่อเจ้าคุณบึงพลานไซไหมเคยมาเทศที่วัดเราไหมเคยนะเคยแต่จำคติธรรมเพิ่นได้บ่ว่าต้องจำแล้วเนาะเทศเอาโลดขึ้นพ่อท่านประเทศไหนท่านจะให้ค่อยคติธรรมสามประการนะอาตมาเคยฟังและจำได้ท่านคติธรรมท่านบอกว่าให้ทานก่อนกินถือศีลก่อนไปทำใจก่อนนอนอันเดียวกันยังถ้าเราไม่ทำบาปเนี่ยก็เรียกว่าอภัยทานให้ทานก่อนกินถือศีลคือเราจะมีศีลธรรมอยู่ประจำใจเราจะไปไหนมาไหนเป็นผู้มีศีลเหมือนเราพกบัตรประจำตัวพาสปอร์ตติดตัวไปไหนไม่กลัวถือศีลก่อนไปทำใจก่อนนอนนี่ก็เช่นเดียวกันกับข้อที่ว่าสัจจิตตปริโยนปานังเคยทำใจก่อนนอนไหมเนี่ยถ้าไม่เคยรีบทำนะทำจังใดทำใจยายคนหนึ่งอยู่ที่วัดนะแก่แล้วพอตกตอนเย็นปุ๊บแกจะเปลี่ยนชุดเลยนุ่งผ้าขาววันโยมนุ่งผ้าขาวเลยขันอยู่ย่ำกับเว้นเราสินุ่งสิ่งดำนุ่งเสื้อผ้าย่ำมือแรกเมื่อเราไหว้พระสวดมนต์เราสิเปลี่ยนเป็นชุดขาวย่ำนอนแล้วแบบนอนแต่แค่แล้วแบบจับขาดีถ้าตายมันสิตายขี้ลายว่าจะเบิ่งดูพวกจะพืชจะเกลือบอเต้นตูใส่สุดขาวนอนตะแคงก่อนหลับนะภาวนาก่อนหลับทำแต่ถ้ามันตายยากเขาไม่เห็นเขานอนขี้ลายนุ่งผ้าขี้ลายตายย่างว่าเป็นผู้จบผู้งามเหมือนไปเกิดใหม่ลองเห็นแบบเด้อเห็นงามนอนก็ได้หนอภาวนาโอ้ยนั่งปวดขาเสร็จนอนเอาก็ได้เคยนอนภาวนาไหมเนี่ยหลวงพ่อจะบอกวิธีถ้าไม่มีวิธีมันจะมีการลำเอียงนอนภาวนาหลวงพ่อองค์หนึ่งเนี่ยตื่นเช้ามาทุกวันนี่จะพูดเรื่องภาวนาว่าเห็นนู่นเห็นนี่โอ้เมื่อคืนก็ตอนเช้าท่านตื่นตั้งแต่ตี 3นะก่อนจะออกมาทำข้อวัดที่ศาลาบิณฑบาตท่านก็นั่งภาวนาพรรษากันหน่อยก็อาตมาพูดแต่ละเช้าเนี่ยแกก็จะพูดว่าภาวนาเห็นเทวดาภาวนาเห็นภพภูมินั้นภพภูมินี้ปรากฏกับแกบอกดูลายอาตมาท่านเป็นผู้ทำข้อวัดไปรับบาตรของหลวงปู่ตั้งแต่เช้าถวายน้ำล้างหน้าตอนเช้าตี 10อาตมาเดินผ่านกุฏิเราด้วยว่าดูหลายโอ้ยคือภาวนาจริงหลวงพ่อเนี่ยวัดตะบอดอาตมาก็ได้ไปจอบเพิ่มน้ำมีลูกศิษย์ข้อตกน้ำลายเหนื่อยอยู่ตั้งกี่แถบฝัน
อุ้ยบ่เสือดอกบ่เสือดอกมันเข้าไปจอบเบิ่งกันนั่งเกือบตกโต๊ะเอ้ยสิเป็นฝันตอนใกล้สิแก่เนาะมันฝันดีดินอนสับเสาเพราะฉะนั้นแล้วการภาวนาเนี่ยนอนไม่หลับจับลมหายใจเข้าออกอาตมาเคยศึกษาในหมู่ของเราเนี่ยเคยถามเคยศึกษาไม่ได้ไปศึกษากับท่านนะเคยศึกษาเรื่องราวของท่านในหลวงที่ท่านมีทศพิราชธรรมเนี่ยที่ใครก็ยอมรับองค์ท่านภาวนาท่านภาวนานับ1 2 3 4 5คือตัวนี้มันเป็นสติขันบ่เสือยางเมื่อบ้านเนี่ยนับ9เด้อยายมันยากหลงตั้งสติไว้สั่นตัวมันก็เป็นภาวนาเด้มันยากลืมจะก้าวอย่านอกันสิว่านั่นน่ะวิธีภาวนาไม่ต้องยากเดินไปห้องน้ำนี่มันกี่ก้าวกัน2 3 8พอจิตมันอยู่แล้วเป็นภาวนาทั้งนั้นอันนี้คืออุบายทำให้จิตอยู่คำว่าจิตอยู่เนี่ยมันจะอยู่นิ่งๆของมันไม่ได้จิตเป็นผู้ท่องเที่ยวจิตเร็วยิ่งกว่าลิงเร็วยิ่งกว่าแสงเสมอเนี่ยเพราะว่าแสงเร็วกว่าทุกสิ่งทุกอย่างแต่จิตเร็วกว่านั้นอยากรู้ว่าจิตเร็วไหมใครเป็นคนกรุงเทพโอ้ฟังออกใครเป็นคนกรุงเทพและใครเป็นคนบ้านกุฎแหย้ายบ้านกุฎแหเนี่ยขึ้นไปหอดเงินกับโยมคนที่กรุงเทพคิดไปกรุงเทพถึงพร้อมกันไม่ต้องไปตีตัวนะแป๊บเดียวถึงเลยเนี่ยจิตมันเร็วแล้วกรุงเทพกับอเมริกาห่างไกลกันไหมขึ้นเครื่องเป็นเท่าไหร่นะอาตมาก็ไม่เคยไปเขาบอกว่าเป็นวันนะกลางคืนเขาเป็นกลางวันเรากลางวันเราเป็นกลางคืนเราคิดไปหาลูกหาหลานที่อเมริกาแป๊บเห็นหน้าเขาเลยเห็นที่อยู่เขาเลยแต่ถ้าเราเคยไปก็เห็นนะถ้าเราไม่เคยไปไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นอย่างหลวงพ่อเนี่ยนะถ้าโยมไม่เคยเห็นหลวงพ่อเนี่ยนะกันรับตาขึ้นไปเบิ้งมันสิเห็นพอหลวงพ่อเป็นผู้จังไหนนอไม่เห็นแต่ว่าถ้าเคยเห็นกันแล้วเพียงแวบหน้าก็ขึ้นมาเลยเห็นลักษณะของคนนั้นเลยเพราะฉะนั้นการฝันเนี่ยอย่าไปเชื่อฝันอีแม่ข่อยน่ะนุ่งตะสินว่าซั่นบ่เห็นนุ่งสุดงามแต่เห็นตะนุ่งสุดเพิ่นตายนั่นน่ะสัญญาความจำสมมุติว่าเราเคยเห็นกันตอนนี้และจากกันไปเนี่ยขึ้นพ่อนากะสิเห็นซ้ำนี่ล่ะตะกี้เนี่ยเฒ่าบ่แฮงสัญญานะถ้าไม่มีสัญญาคิดไม่ออกเพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยต้องมีสัญญาโยมจะเอาอะไรเป็นสัญญาสัญญาอารมณ์สัญญาที่มีอานิสงส์มากสัญญาซื่อๆนี่คิดจำได้หมายรู้สัญญาที่มีอานิสงส์มากพระพุทธเจ้าตรัสว่าสัญญาที่มีอานิสงส์มากสัญญานี่คือความจำได้หมายรู้หรือระลึกถึงบ่อยๆสัญญาที่มีอานิสงส์มากอานิจจสัญญาอสุภสัญญาอนัตตสัญญาอังหาเรปฏิปูลสัญญาจำได้หน่อยนะเอาสัญญาจำไว้สัญญาว่าเมืองนอกเป็นจังซั่นลูกหลานเป็นจังซี่บ่มีอานิสงส์ไม่มีอานิสงส์สัญญาที่เกิดเนืองนิดติดอยู่กับใจนี่ท่านเรียกว่านิจกรรมที่ทำเป็นนิจ
อันนี้เชื่ออาตมาไหมกรรมที่เราทำเป็นบางขณะไม่ทำตลอดเนื่องมันนานๆก็คิดได้ กรรมทำเป็นนิดเนี่ยมันติดนิสัยถ้าใครทำเป็นนิดไม่เชื่อถามยายที่นั่งนานๆ ยายไม่ได้ทำมากแค่ไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็นใส่บาตรทุกเช้านี่เป็นนิดทำทุกวันเป็นนิดยายก็ได้ถวายของหลายทำบาตรใส่บาตรทุกเช้ามีอาหารก็ใส่บางวันก็ใส่ยายเนี่ยจะหยุดไม่ได้เลยสัญญามันเตือนผู้อื่นหนึ่งเขาก็ถือใจอันบรันใส่บาตรตื่นตะกอนลูกก่อนหลานอย่าเฮ็ดย้ายกับบ่ฟังนั่นสัญญามันเตือนเพราะทำเป็นนิดบาทเพิ่นละ3 ปีจังว่าบาททีนึงตื่นบ่ทันจักเกิดจะกูสันก่อนเพราะจิตบ่ตื่นบ่มีสัญญานี่เรียกว่ากรรมเป็นนิดถ้าเราไปทำบาปล่ะมันก็เป็นนิดขันว่าเชื่อสิยกความจริงหรือว่าเหตุผลที่พอจะเข้าใจฟังสมัยก่อนเนาะเห็นนานไถนาโดยกล้วยเนาะไถบอก2 เดือน 3 เดือนไว้จนสิออกพรรษากันยังดำนาอยู่เลยเพราะยายนั่นเราไปไถนาประจำนอนหลับก็เฮ้ออีหลีนี่พวกมันเฝ้าเล่นนี่เนี่ยนอนหลับแท้ๆยังไรว่าเพิ่นหยาบปากนะเพิ่นไปไถนาตายไปหอมอยู่น่ะนอนหลับไปแบบนั่นอย่างเราก็ยังตะกี้เนี่ยมันไหลควายนี่คือนิจจกรรมทำกรรมเป็นอาจินอจินนกรรมทำกรรมเป็นนิจยายนี่นะเมื่อเราใส่บาตรประจำไม่เคยขาดเลยเจ็บไข้ได้ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลคือพ่ออยากใส่บาตรอยากกลับบ้านยังบ่ได้เขาส่งออกมาเอาเก้าอี้นั่งหน้าบ้านใส่บาตรไปบ่ได้แสดงมนต์หลวงพ่อไปรับบ้านรับหน้าบ้านรับในบ้านอยากใส่บาตรนั่นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นจิตมันผูกพันจิตมันเห็นแต่สิ่งนั้นเพราะมันเป็นนิจกรรมนิจเรียกว่ากรรมเป็นนิจอจินนกรรมทำเป็นนิจทำเป็นจนติดนิสัยบาปนี่ถ้าเราทำบุญทำกุศลจนติดนิสัยแล้วไม่ต้องกลัวเหมือนเราเมตตาลูกเมตตาหลานเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าพ่อแม่จะฆ่าลูกฆ่าหลานปู่ย่าตายายจะทำลายลูกหลานไม่มีทางเพราะท่านเมตตาเป็นจิตเป็นนิสัยแล้วเมตตาลูกเมตตาหลานจะดูดาว่ากล่าวขนาดไหนก็ไม่กล้าฆ่ายังแต่ทำกิริยาให้เขาอยากให้เขาปรับตัวแก้ตัวทำตามที่เราสั่งเท่านั้นทำกิริยานั้นแต่ไม่กล้าทำลายเขาเพราะจิตนี้เต็มไปด้วยเมตตาถ้าจิตเราทำบุญประจำเรียกว่าละบาปประจำเนี่ยสัพพะปะปัสสะกรณังเห็นปลาปอนหอบออกจากบ้านป่าบ้านศิลกับเมื่อผ่านทงไปเห็นป่าปอนลงลุยเอาป่าคือกันย้ายแต่เสียวไปปล่อยที่ตัวมันจะสิตายแดดตายเหี่ยงเจ็บเอามองไปปล่อยสู่แม่น้ำใหญ่มันเจ็บไปหมดคือเก่าแดงอันนั้นเพื่อพ่อเช็ดพ่อพักอีตูก็แบบพริกอ่อนหมดได้นั่นแต่วันนี้เศร้าจริงเลยถ้าทำบุญประจำโอ้ยมีแต่หมกตะมอเอาน้ำปล่อยใส่อาตมาก็เคยเป็นนะทำเป็นนิดแล้วเห็นอะไรก็สงสารหมดเมื่อมันมีอย่างนี้แล้วอันนี้สงฆ์ไม่ต้องถามเหมือนลูกหลานเราหย่อน
เศษตังค์ในกระปุกอะในออมสินอะมันมากขึ้นโดยไม่มีความห่วงใยโดยไม่มีความเอาใจใส่อยากให้มันมากอะมันเป็นของมันเอง นี่จะยกตัวอย่างให้ฟังนะหลวงพ่อเพียรหลวงปู่เพียรวิริโยเพิ่นอยู่บ้านหนองกบเพิ่นอยู่บ้านหนองกองบ้านนั้นเป็นบ้านมีหนองตรงวัดก็เป็นหนองเป็นขุดสระแล้วท่านก็เป็นพระที่สันโดษแล้วก็มีสักการะพระสักการะพอตัวคำว่าสันโดษเนี่ยท่านไม่ค่อยสร้างอะไรมากมายให้ใหญ่โตหรือว่าศรัทธาญาติโยมจะสร้างอะไรก็มีความพร้อมมีตู้เหล็กอยู่ข้างหลังท่านนั่งในศาลาอย่างเงี้ยมีตู้เหล็กตู้ข้างๆเนี่ยตู้เหล็กข้างตู้เหล็กครับญาติโยมไปกราบท่านเนี่ยท่านก็นั่งอย่างเงี้ยใครไปกราบท่านจะถวายปัจจัยท่านก็บอกไปหยอดลงตู้ห้างนะตู้เหล็กห้างโดยที่ไม่เคยเอาออกมาใช้แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีมาก20-30 บาทใครมาถวายก็เอาไปหยอดลงตู้เด้อหยอดลงตู้ปีท่านมรณภาพไปงัดตู้เอาเงินออกมานับได้9 ล้านยอดไปน้อยๆนี่เลยแต่ว่าพวกออกมาใส่จักเรือที่เราทำบุญอยู่เนี่ยเราไม่เข้าใจว่าเราได้เยอะเฉยๆนะเห็นทองมาทานเดือนละล้านโอ้ยสะอ่อนมาสั่นบัดเฮาเห็นตั้งแต่เป็นสาวจนเฒ่านี่แฮงสิบ่หลายกว่านั้นบ่สวัสดิ์บุญเจ้าของแน่ใส่บาตรซุมื้อนั่นน่ะอาตมาว่าหลวงปู่90เท่าไหร่นะตั้งแต่เพิ่นบวชมาเนี่ยอายุบวชเท่าไหร่67ก่อนอาตมาเกิด67 ปีเนี่ยนะหลวงปู่วินทบาทอยู่บ้านคนแห่มันสิเบิดจักเล่าจะว่าเอาเจ้าใส่มือน้ำปั้นนี่แล้วมันสิเบิดจักเล่าว่าสนอนาคันเล่าขึ้นมามันเบิดนะและถ้ามันไปเพิ่มเนี่ยถ้าเราใส่แล้วมันได้เนี่ยจะได้เท่าไหร่เราลองคำนวณเพราะฉะนั้นทำให้เป็นนิดอย่าไปตื่นเขาทำหลายๆเดียวนะทำมากๆแต่นานๆทำนี่ก็จิตมันก็จะนานๆคิดถึงคิดพ่อไปนะคิดได้อยากให้ดีกว่านั้นไหมในข้อสุดท้ายทำใจก่อนนอนฝึกฝนภาวนานอนหลับกันหลับไปหลวงปู่ท่านสอนอย่างนี้นะนอนภาวนาจะพุทโธปตะจับลมเข้าลมหลับก็ช่างมันให้เห็นความหลับในการภาวนาขนาดหลับไปหลวงปู่ท่านยังว่าเป็นการภาวนาอยู่เพราะไม่ได้ไปคิดอย่างอื่นเพราะไม่ได้ทำอะไรพอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็จับพุทโธเลยจับลมหายใจเข้าออกเลยจับลมหายใจเข้าออกนี่ดียังไงชีวิตของเราเนี่ยอะไรสำคัญอาหารข้าวน้ำอาหารการกินการบริโภคเนี่ยบำบัดกายรักษากายบำรุงกายลมหายใจเนี่ยเป็นอาหารของชีวิตแล้วข้าวน้ำนี่ยังกินอิ่มๆกันลมบ่ออกบ่เข้าก็ตายแม่นบ่แม่นขาดอาหารตายได้เนี่ยลมบ่มีลมบ่เข้าบ่ออกไปถามมันรอดกันคนหายใจอยู่สิตายสนซะนั่นหิวกันได้ก็บ่ตายกันยังหายใจอยู่นะเพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญว่าลมหายใจเข้าไม่ออกบอกว่าตายลมหายใจออกไม่เข้าเจ้าก็ต้องตายเอาลองคิดดูดิ
แล้วเมื่อเราจับลมหายใจเข้าหายใจออกเห็นชัดเจนแล้วก็จะไปเป็นมรณสติเกิดดับหายใจเข้าก็ออกมึงก็ตายหายใจออกมึงก็เข้ามึงก็ตายเป็นมรณสติมีอานิสงส์มากนะโอ้ยอย่าว่าร้ายเรื่องตายมันเป็นเสนียดเกินว่าถ้าเป็นตัวเสนียดจังไหนพวกเจ้ารู้ตัวเสนียดไหมเนี่ยตัวจังไหนเป็นตัวเสนียดน่ะรู้ไหมแต่ว่าเห็นพากันบอกเพื่อนบ้านมันก็เสนียดจันไรมันจะเล่านิทานให้ฟังไหมคนที่ฟังนิทานเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะจะว่าไทยสุฟังมีพระราชาองค์หนึ่งท่านปกครองเมืองนั้นแล้วอยากให้บ้านเมืองในสงบร่มเย็นมีความสุขจะทำยังไงดีตอนกลางคืนหรือตอนพบค่ำเนี่ยจะปลอมตัวเป็นประชาชนแล้วเที่ยวตะวีเดินไปตามปอกตามซอกตามซอยตามถนนตามหน้าตลาดร้านค้าเดินไปแบบคนสามัญแบบไม่ได้ใครดูไปทุกวันเพื่อจะไปสังเกตเหตุการณ์บ้านเมืองมีอะไรผิดปกติแล้วเกิดอะไรมากโทษของความไม่สงบในหมู่บ้านเมืองเนี่ยเพราะเหตุอะไรเมื่อนึงเพิ่นก็เดินด้อมไปทำเขาเดิกเขาเสร็จแล้วบัดนี้พระราชาไปซอยนั้นเดินเขาไปได้ยินเสียงบ้านหนึ่งกำลังโวยวายเกิดอะไรขึ้นก็ไปแอบกันเป็นบ้านเขาก็มาไปรีแก่ฝาไปรีเสาฟังมันเป็นยังไงบ้านนั้นกำลังดูลูกพูดลูกไม่อยู่บ้านนั่นแหละลูกเจ้าเนี่ยผัวเมียทะเลาะกันสอนก็ไม่ฟังมันเป็นตัวเสนียดจังไรแกบ้านเราเรือนเราเนี่ยไอ้ตัวเสนียดจังไรไปอยู่ใส่ก็เสนียดจังไรมีแต่ความชิบหายแต่ความเป็นควายป่วงไม่มีความเจริญรุ่งเรืองน่ะมันเป็นตัวเสนียดบักนี่มันเป็นเสนียดจังไรถ้าเราตาไปแอบฟังโอ้ตัวเสนียดจังไรนี่มันร้ายแรงขนาดนี้นะไม่มีความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความเสื่อมเสียมันเข้าบ้านไหนแตกบ้านนั้นเชื่อมเสื่อมเสียบ้านนั้นตัวเสนียดเนี่ยว่าไงเขาด่าลูกเขามันบอกพอฟังความไหนก็เลยว่าบอกเสนียดจังไรทีนี้พระราชาไม่เข้าใจได้ยินแต่เสียงเขาเถียงกันได้แล้วได้เรื่องที่ทำให้บ้านวุ่นวายมันเพราะตัวเสนียดจังไรที่นี่ก็เลยนำความนั้นมาตื่นผู้เช้ามากับพ่อกระโหลกเหมือนผู้ใหญ่บ้านตีละครั้งนั่งตีกองประชุมเสนามาข้าบริวารมาประชุมพอมาประชุมอย่างพวกเรานี่แหละพระราชาก็เลยว่าเราเข้าใจว่าบ้านเราเมืองเราเนี่ยยิ่งไม่สงบร่มเย็นเกิดความไม่ดีงามมันมีตัวเสนียดจันไรอยู่ในบ้านในที่ประชุมนี่ใครรู้จักตัวเสนียดจันไรบ้างเมื่อเสนาบาทภูมิไผ่รู้จักจักเป็นตัวจันไรหลวงพ่อแก้วนี่รู้ไหมเนี่ยกันรูปไปที่ไหนลำบันมันเป็นตัวจังไหนตอบไม่ได้ตอบพระราชาไม่ได้ในที่ประชุมแต่ทำยังไงเนี่ยจะแก้ไขบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นน่ะต้องหาตัวเสนียดจันไรมาให้ได้จะจัดการตัวเสนียดจันไรนี้แล้วบ้านเราก็จะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองพระราชาไปได้ยินมานะในความมันเป็นโตสันนี้เดียวนี้เบิดความเบาแบบต่างคนต่างไม่มีตัวตนเมื่อไม่มีตัวตนในที่ประชุมก็เลยตกลงกันว่าให้เจ้าคนหนุ่มเนี่ยมันมีโทษถ้ามันไปหาตัวเสนียดจันไรมาได้เนี่ยจะยกโทษให้มันถ้ามันหามาไม่ได้จะเพิ่มโทษให้มันพระราชาสั่งให้คนนี้ไปหาตัวเสนียดจันไร
จักเป็นตัวจังไรตัวเส้นใหญ่จังไรให้แล้วไอ้เจ้านี่จักสิไปหาไปเดียวว่าเขาจะลงโทษเพิ่มถ้าไม่ได้มาไปรับไปนอนตามป่าตามดงไปหาไม่รู้ว่ามันตัวเป็นยังไงวันหนึ่งไปเจอพระฤาษีนั่งเชี่ยวหมากแจ๊ะอยู่บนโขดหินพระฤาษีหนวดยาวนะนั่งเที่ยวหมากแก๊บอยู่อาจจะเป็นเทวดาก็ได้โอ้ยหมดที่พึ่งหมดที่ไปแล้วหาที่ไหนก็ไม่ได้ก็เลยเข้าไปกราบฤาษีก็เลยไปถามตัวเสนียดจันไรเป็นตัวจังไรหลวงพ่อก็เสร็จไปถามกับฤาษีเข้าใจว่านะคนเนี่ยมันไม่รู้เรื่องมันนึกว่าตัวเสนียดจันไรมีจริงพระฤาษีก็เลยบอกว่าโอ้ยมันจะยากอะไรตัวเสนียดจันไรมึงไปตัดบ้างไม้ไผ่มาไปไอ้เจ้านั่นถอดดาบได้ไปตัดไม้ไผ่มาทำบ้องไม้ไผ่มานะกูจะเอาตัวเสนียดจันไรให้ได้บ้องไม้ไผ่มาก็มาถวายพระฤาษีเพิ่นก็พูดไปพูดมาล้วนน้ำลำหมากออกพูดไปพูดมาพูดให้บักนั่นเผลอเพิ่นก็ท้ายขี้หมากใส่ก็ไปในบ้างนะเอาฟดหญ้ามาเอาเอาใบไผ่มาอัดปั๊บตัวเสนียดจันไรอยู่ในบ้างนี่นะให้มึงถือไปว่ามึงอย่าเปิดดิตัวเสนียดจันไรจะออกมันแล่นออกแล้วมึงออกก็ได้อีกเดียวเลยมันวิ่งออกมันกระโดดออกแล้วหาไม่เจอนะตัวเสนียดจันไรไปจับเลยนะปิดให้ดีนะไปถึงพระนครแล้วไปถวายพระราชาแล้วให้ตีกองประชุมทั้งคนเมืองบ่าวให้ทั้งหมดมาประชุมกันแล้วให้เปิดในที่การที่ประชุมนะให้ดูกันทุกคนว่าตัวเสนียดจันไรมันเป็นตัวยังไงบาทนี่ก็ไปถึงพระราชาก็ตีกองประชุมแล้วเนี่ยมาประชุมจากพวกเราเนี่ยนั่งเต็มตีวงกลางเนี่ยตีวงล้อมกลางอะไรเอาบ้างก็บอกไว้กลางเพราะตัวเสนียดจันไรพระราชาก็อยู่กลางนี่ได้ตัวมาแล้วอยู่ในบ้างกระบอกเนี่ยตัวเสนียดจันไรทีนี้แหละบ้านเมืองเราจะอยู่สงบร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองพระราชาก็เบิ่งก่อนแล้วแบบเปิดในท่ามกลางที่ประชุมระวังมันจะกระโดดไปทางไหนก็ระวังนะเปิดออกแล้วก็โดดไปออกตัวมันไม่ออกซองเบิ่งแล้วมันมืดเนาะขี่เข้ามาคลายลงไปมือมาคือจีปอมเดี๋ยวจะเห็นขี้เข้ามามันแดงๆเหมือนมันมืดๆอ่ะแม่จิ้งก่าว่างั้นยื่นให้มามาดูโอ้ยโมเมนต์จิ้งก่าเสียตับตาเอาให้อาบาดอีกคนดูก็ว่าตุ๊กแกเห็นหางมันแดงๆมันละลายอย่างเงี้ยมันมืดได้บ้างกระบอกดู5 คนพูด5 เรื่องพูด5 ตัวบางคนก็บอกว่าไอ้นั่นบางคนก็ว่าตัวนี้มันเถียงกันที่นี่ใครก็ว่าของใครถูกเถียงกันในชิ้นเดียวเนี่ยเถียงกันโมเมนต์มันต้องเป็นกับแก้โอ้ยกับแก้มันสิตัวน้อยมันต้องเป็นขี้ป้อมเถียงกันไปเถียงกันมาพระราชาไปเลยบอกเอาผ่าบ้างออกมาดูเลยมันจะเป็นตัวอะไรเอามีดมาชกออกเป็นฉี่ข้าหมากพระฤาษีโอ้ยมันพอเป็นตัวอีกอย่างมันฉี่ข้าหมากเนี่ยพระราชาก็เลยสรุปว่าเห็นไหมแสดงว่าตัวเสนียดจันไรเนี่ยไม่ใช่ของพวกนี้ตัวเสนียดจันไรเนี่ยคือพวกเราไม่ลงรอยกันทะเลาะวิวาทกันถกเถียงกันกลายเป็นความผิดกลายเป็นแตกแยกกลายเป็นสมานของสันพวกนั้นสมานสันกลายเป็นสมานตัวใครตัวมันความแตกแยกความที่ไม่ดีงามเนี่ย
ตัวเสนียดจังไรเนี่ยคือความไม่ลงรอยกันอย่างวัดหลวงปู่นี่อันนี้หลวงพ่อหนึ่งหรือพระองค์ใดองค์หนึ่งบนลงรอยหลวงปู่นี่จะเกิดตัวเสนียดจังไรในวัดบ้านกุดแห่เนี่ยถ้าไม่ฟองดองสามัคคีกันก็จะเกิดตัวเสนียดจังไรในบ้านในวัดแล้วถ้าเราไม่ฟองดองสามัคคีลงรอยกันเนี่ยจะลงเอยวันนี้ไหมพรุ่งนี้ทอดกฐินไหมเถียงกันอยู่หันหลาโอ้ยกูจะเป็นญาติเกี่ยวเขาดอกอยู่เลื่อนไปอีกแน่มันมาเอาไปมาตีกันนะความไม่ลงรอยนี่คือความเสนียดจันไรตัวเสนียดจันไรเห็นบ่เป็นเกียรติร่องไปร่องไปพอมาลงแล้วคือความไม่ลงกันพาเน้นพระเล็กเน้นน้อยพระใหม่บวชใหม่ไม่ลงครูบาอาจารย์ไม่ยอมลงกันไม่มีทิฏฐิอันเดียวกันเพราะเราเนี่ยอยู่ร่วมกันตั้งกองกฐินวันนี้ได้เพราะอะไรเนี่ยฆ่าตัวเสนียดจังไรตายพร้อมเพียงกันเอาวันนี้ตกลงกันใครก็เห็นด้วยวันนี้ ตัวเสนียดไม่บอกเกิดระวังได้มาบ้านมันถ่ายอยู่เงินเด็กตัวเสนียดคันพอถือก็พอออกมึงเป็นยังเดินแถวเมื่อถือกันเกิดความเสนียดจันไรขึ้นมาทันทีเพราะนั้นแล้วตัวจะปรับตัวเสนียดได้เนี่ยคือความสมานฉันท์สามัคคีในประเทศชาติบ้านเมืองเราได้เพราะนั้นการพัฒนาอาตมามาเห็นวัดหลวงปู่ท่านเป็นพระนักปกครองท่านเป็นพระนักปฏิบัติท่านเป็นพระนักพัฒนาวัดเนี่ยโอ้ยสะอาดและเจริญรุ่งเรืองมีวัตถุถาวรมากมายเนี่ยนี่เนี่ยท่านเป็นทุกนักเลยนักปกครองนักปฏิบัติคือพระกรรมฐานฉันมือเดียวปฏิบัติเดินจงกรมอาตมาเคยมายุ่งรถในเพิ่นเดินจงกรมเคยมาโซมเพิ่นเดินจงกรมเท่าแล้วเพิ่นกับบ่เศร้าเป็นอย่างจังบ่เศร้ายายเจ้าใส่บาตรเศร้าบ่เท่าแล้วเพิ่นเคยเดินเป็นนิดเท่าบันไดก็อันผู้บ่เคยเดินเนี่ยเอ้ยเท่าแล้วเนาะไปหากินน้ำเท่าโลดเฮ็ดบ่ไหวแล้วเท่าแล้วมันว่าไปบ่ไหวแล้วมันว่าสิว่าไทยก็เลยมาหาลาวคือเก่าอีก เพราะว่าเราเป็นคนลาวเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ข้อคิดคือภาวนาเนี่ยไม่ได้ลงทุนแล้วก็ไม่ลงแรงบนลงแรงสิภาวนาได้บ่เรียนจงกรมนั่งสมาธิพระพุทธเจ้าบอกว่าในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนทำได้หมดเฮ็ดบางอย่างสินอนได้บ่ทำบางอย่างนอนทำไม่ได้เลยแต่ภาวนาเนี่ยเดินก็ได้งานบางอย่างเนี่ยต้องนั่งทำงานบางอย่างต้องเดินทำงานบางอย่างต้องยืนทำหน่วยงานที่นอนทำนะแต่ภาวนาเนี่ยได้ทั้งสี่อิริยาบถยืนก็ได้นั่งก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้แต่อย่าไปม้อยหลับนะแต่ถ้าหลับเนี่ยให้ตั้งสติคือหลับไปก็ช่างตื่นขึ้นมาจับปุ๊บเลยเราจะไปห้องน้ำห้องส้วมในภาวนาก่อนจับลมปั๊บโอ้ตื่นแล้วมีลมชีวิตเรายังอยู่เนาะเรายังจะมีบุญกุศลอันใดเราจะได้บำเพ็ญต่อไปอยู่เนาะระลึกตั้งสติดีๆแล้วก็ลุกขึ้นจะไปห้องน้ำห้องส้วมจะไปไหนก็เดินไปให้จับภาวนาก่อนทำอย่างนี้ไม่ยากทำไปทำมาตอนที่มันเป็นเองเนี่ยมันเป็นเองอยู่นะใจของเราเนี่ยวันที่เป็นเองยายเคยสังเกตเจ้าของไหมละมืออยากให้ลูกให้หลานในพวกนี้ยังเองก็คือหัดอยู่ในใจมันเป็นเองมันจะคือหัดจะฆ่ามันเป็นเองเห็นไหมบรรดาเมื่อใจดีมันก็เป็นเองเฮ้ยเห็นบักกล้วยสุกก็อยากให้ลูกให้หลานอยากให้มึงเบื้องโลกมันเป็นเอง
เพราะฉะนั้นเราภาวนาไปเถอะวันที่มันเป็นเองเนี่ยแน่วเลยนิ่งเลยถ้าเราทำให้มันเป็นได้เนี่ยเราต้องกำหนดพรุ่งนี้จะทำไม่ได้วันนี้จะทำไม่ได้ครั้งนี้จะทำไม่ได้แต่มันทำไม่ได้พอมันจะได้มันเป็นเองเขาลองปั๊บแน่วอยู่เป็นวิ่งเป็นคืนแบบนี้ไม่ต้องได้รักษาเลยเรียกว่าจิตมันเป็นเองจิตมันเป็นอัตโนมัติเชี่ยเองตัวหาทั้งเกลือบ่มีไผว่าไงก็ได้เขาว่าดีคนยังว่าเขาว่าใส่คนว่าตั้งกี่แท้เขาก็ไม่ได้ว่าใส่เลยมึงอย่ามาขวางทางกูเด้เพราะมันเป็นเองในตัวของเราเพราะฉะนั้นความเป็นเองเนี่ยแต่ต้องทำภาวนาจะเกิดขึ้นต้องทำอยากรู้ว่าสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเองไหมโยมทุกอย่างเนี่ยมันเกิดเองที่เกิดเองเรียกว่าทำมันบริสุทธิ์หรือว่าสิ่งที่มันเกิดบริสุทธิ์เหมือนเห็ดมันเกิดเองเหมือนผักมันเกิดเองเนี่ยไม่ได้ปลูกมันเห็ดเราปลูกคือบ่แซ่บตอนเห็ดมันเกิดน้ำปลามันของเกิดเองส้มปลาแหนมเนื้อปลาร้าปลาเจ้ามันเป็นเองไหมมันเป็นเพราะเราปลูกเราแต่สิไปขั้นเนี่ยมันเป็นปลาร้าจ้างเขาเป็นเอาไปทิ้งไว้มันเป็นเองแมนมอภาวนาแต่ยังสั้นแต่ขันเจ้าอย่าเป็นเมื่อนี้ขาขาดยางหยกผมก็เป็นกุศิว่าเสาขาขาดทีมเพราะฉะนั้นทำไปวันที่มันเป็นเองเหมือนปลาร้านะหมักให้ถูกสูตรว่าเกลือเท่าไหร่ลำเท่าไหร่ปลาเท่าไหร่คลุกเขาขยำให้เข้ากันแล้วหมักไว้เอาไปซ่อนไว้ยัดไว้น้ำแก่ฝาน้ำที่หลีกหลบจนมันหอมนีนต้องดับบนตัวจนไปเปิดเบื้องน่ะปลาร้าเลยมันเป็นเองนะใครว่าจะไม่เป็นเองธรรมะก็จะเกิดเองบุ้ยมันเกิดอะไรรุนปั่นจามิตรผ่าปานเลขเขาขายน้ำมันไหลรุนขันพอเสียภาวนามึงเนอะถ้าใครไม่เชื่อหลวงพ่อให้ไปภาวนาดูเวลามันเกิดโอ้ยเกิดสมัยหนึ่งนะอาตมาภาวนาอยู่บนหลวงตาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดสมัยนั้นเดินจงกรมนี่แหละตอนกลางคืนเดินไปเดินมาจิตมันประวัติไปปุ๊บเรามีวันนี้เพราะมีพ่อแม่ถ้าพ่อแม่ไม่ให้เราเกิดไม่เลี้ยงดูมาเราก็ไม่มีวันเกิดตัวพอปั๊บเท่านั้นมันจะเป็นจิตเกิดขึ้นมาเองทุกวันไม่คิดปั๊บแล้วมันก็ไล่เรื่องบุญของคุณพ่อคุณแม่มีอย่างไรโอ้ยเป็นภาพกระไรเป็นได้ไหมน้ำตาไหลจนน้ำสาเปียกมันแหงมาอยากเศร้าแบบนี้มาแต่น้ำสาเปียกมันกั้นก็ไม่อยู่วันนั้นอาตมาเห็นบุญของพ่อของแม่ตามพระพุทธเจ้าพูดเลยว่าพระพุทธเจ้าว่าผู้ระลึกถึงบุญของพ่อของแม่ผู้เลี้ยงเรามาบุญของพ่อแม่เนี่ยมากมายมหาศาลหาประมาณไม่ได้จะเอาท้องฟ้าเนี่ยเป็นกระดาษเอาเขาสิเนรุราชเนี่ยเป็นปากกาเอามหาสมุทร4มหาสมุทรเป็นน้ำหมดมาพรรณนาเขียนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท้องฟ้ายังหมดก่อนท้องฟ้าเนี่ยหมดไปน้ำในมหาสมุทรหมดไปพรรณนาคุณพ่อคุณแม่ยังไม่จบหลายกันนั่นคนละขึ้นก็ได้ยังไงไหลมาว่าสัตว์บาทเนี่ยพอจิตมันถึงคุณแล้วไล่มามีแต่คุณน้อมไปหาคนอื่นนี่นะน้อมไปหาญาติโยมผู้เขาใส่บาตรผู้เขาทำบุญข้าวสารเม็ดนัดผักเศษหนึ่งมีคุณค่าทั้งนั้นเลย
เมื่อเห็นคุณค่าอย่างนี้เราทรยศกับคนพวกที่มีบุญคุณไม่ได้นั่นน่ะถ้ามันเข้าใจลึกซึ้งเพราะนั้นเทียนไปเทียนมาโมเมนต์โดดเราบอกคือผิดไวนะโมเมนต์บันไดเนาะหลวงพ่อสีเศร้าเพื่อสิออกสวดแจ้งวันนี้ก็พูดกันพอปากพอนะแต่จะพูดเรื่องเน้นการภาวนาไม่มีอะไรดียิ่งกว่าภาวนาหลวงปู่เทศน์เพิ่นว่าบุญอันใดก็ไม่เท่าบุญภาวนาเอาแต่ว่าอันนี้สงฟังให้ฟังในพระสูตรท่านบอกว่าจิตสงบครั้งหนึ่งเท่ากับช้างวีหมูพระผูงูและปลีมีอานิสงส์กว่าสร้างกฐิน9 องค์แค่นั้นน่ะกระซ้ำเขากับพริบตาเนี่ยก็ย้ายจิตสงบครั้งหนึ่งพวกเจ้าภาวนานี่บ่เป็นหลายครั้งแล้วบ่มันสงบบ่เป็นหลายบ่แห้งดอกบุญสิไปจมว่าตะบุญบ่เถิงบุญบ่ได้จังได๋ให้เราภาวนาเอาจิตสงบแค่ช้างพับหมูงูและปลีมีอานิสงส์กว่าสร้างกฐิน9 องค์ลองคิดดูสิเนี่ยอานิสงส์ของการภาวนาเพราะนั้นหลวงปู่จึงว่าบุญอันใดก็บ่ทอบุญภาวนาหาอันใดก็ไม่เท่าหาตนเห็นตนหรือยังยายเห็นตนหรือยังเห็นแต่มันปวดขานี่แหละหลวงพ่อเองเป็นมันปวดนั่นเลยเรียกว่าเห็นทุกข์นะอาตมาปวดใหม่ๆก็มาฝึกภาวนาอยากเห็นตัวเองมันรอสักไหนให้กูนี่มาสักนั่งขึ้นไปเลยเห็นตาหนามูหนาเจ้าของบ่เห็นจักรับตาเบิ่งหนาเจ้าของด้วยเห็นบ่อาตมาจะได้ไปส่องแม่มึงเป็นจังซี่จำเอาแล้วก็มานั่งขึ้นก็ยังบ่เห็นอีกหนาเจ้าของน่ะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเห็นตั้งแต่หน้าพ่อหน้าแม่หน้าคนอื่นหน้าเจ้าของบ่เคยเห็นจักเลยอาตมามากำหนดจิตจะดูตัวเองดูตับดูไตเนี่ยดูเห็นนะกำหนดไปเมื่อเบื้องหน้านี่ก็เห็นเลยมันยังบ่เห็นมันอยู่ใกล้ปวดมันอยู่ใกล้เหลือเกินดูหน้าตัวเองโยมเคยนั่งดูหน้าตัวเองไหมลองไปนั่งดูนะไม่ต้องภาวนาหรอกกูจะนั่งดูตัวเองว่ารูปร่างหน้าของเราเนี่ยดียังไงรูปมันเป็นยังไงนั่งดูอาตมาเคยนั่งแทบเดียวพอโมกมาไม่ละไปเห็นหน้าผู้อื่นเบิดแลนไปหาผู้อื่นเบิดเพราะฉะนั้นแล้วให้ฝึกภาวนาหาอะไรไม่เท่าหาตนคืออะไรอ่ะญาติเริ่มแรกนี่กันนี่แหละตนตัวนี้มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาแล้วเมื่อเข้าใจในตนตัวนี้แล้วสภาวะที่มันมารู้ว่าอะไรไม่เที่ยงอะไรเป็นทุกข์อะไรไม่ใช่ตนตัวตนที่แท้ภายในตัวนั้นน่ะบุกกาตัวนั้นน่ะยินดียินร้ายตัวนั้นน่ะยึดแล้วตัวนั้นน่ะจะไปตัวนี้บ่ได้ไปดอกไฟเผาถิ่มหลายพ้นแล้วบ่ได้ไปสวรรค์ก็บ่ได้ไปตัวนี้ไปนิพพานก็บ่ได้ไปเปรียบมาเหมือนมีดเหมือนเรื่อยเอาไปตัดไม้เอาไปทำฟักฟันอะไรก็แล้วแต่หมดหน้าที่อะไรก็มาวางไว้มีดนี่ไม่รู้เรื่องว่ามันฟันอะไรเราเนี่ยเอามีดไปแทงคนเรารู้ว่าเราแทงคนแต่มีดมันไม่รู้ร่างกายนี่มันไม่รู้ว่าเราใช้มันอะไรเลยใช่ว่ามันนำภาวนามันก็ทำใช้มันไปลงด้วยลงหนองมันก็ไปเมื่อทำแล้วมันนอนหลับมันไม่รู้หรือว่าตายแล้วมันไม่รู้มันไม่รับผิดไม่รับผูกมีแต่จิตของเราเนี่ยตัวตนเนี่ยหาเราก็ไม่ใช่หาตนเนี่ยหาดูตนว่าเรามีบุญกุศลในตนหรือเปล่า
จิตของเราผ่องแผ้วไหมจิตของเราบริสุทธิ์ไหมจิตของเราดำเนินไปอย่างไรเป็นพันวาจิตดวงสุดท้ายห้ามอย่าไปหวังจิตดวงสุดท้ายคือตอนใกล้ตายตั้งแต่เดี๋ยวนี้นั่งเจ้าโผอยู่กับหามเจ้าของก็อยู่สิไปหามตอนสิตายมันสิอยู่เว้ยอย่าไปคิดต่อเด้อถ้าเราฝึกแต่เดี๋ยวนี้ ฝึกเดี๋ยวนี้เลยถ้าเราสอบผ่านเดี๋ยวนี้เราอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้ได้ไปอยู่ไหนก็อ่านออกแต่เดี๋ยวนี้เราอ่านหนังสือไม่ได้พรุ่งนี้ก็จะอ่านยังไงก็ไม่ออกโอ้ยอ่านหนังสืออยู่เมืองไทยไม่ออกไปอยู่อเมริกายังจะอ่านออกกระบอกปึกคือเก่าอ่านบ่ออกเพราะฉะนั้นรีบฝึกรีบฝนรีบปฏิบัติตนให้มันทันการดูลมเข้าลมออกเนี่ยจึงเห็นแม้แต่ตัวเองไม่เคยเห็นมรณสติใครเป็นผู้มรณสติเราเมื่อตายแล้วเป็นอะไรไปเห็นอย่างยากตายแล้วเกิดโดนเคยเห็นว่าฝังกับเอาเป็นไว้ยากมีเท่านั้นเพราะเป็นแนวอื่นเพราะว่าพาเพราะว่ายังเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ไม่ได้พูดเรื่องการกินเนาะพูดกันพอปากพอว่าไปโดนแล้วพวกเจ้าสิจื้อคอยได้พูดอันร้อนคอบอกโดนนะจะบอกอย่างหูก็สินายมาเดียวก็บอกเลยว่าสิเศร้าละเนี่ยก็โดนแล้วประมาณประเมินแล้วพูดมานานแล้วขอฝากเลยนะเอาอันใดอันหนึ่งแล้วภาวนาจับลมเข้าก็ได้ระลึกถึงความตายก็ได้นึกพุทโธก็ได้พอจิตเป็นเองแล้วมันจะนิ่งเหมือนน้ำไม่ถูกกระทบลมน้ำเนี่ยจะขุ่นขนาดไหนเราตักมาแล้วมาใส่แก้วใส่ถังไปแล้วไม่ไปรบกวนมันก็จะนอนตะพอนอนลงน้ำก็จะใสแต่เมื่อมันขุ่นอยู่เราแยกไม่ออกว่าอะไรคือตะกอนอะไรคือน้ำอะไรคือเราอะไรไม่ใช่เราอะไรคือบุญแท้อะไรคือบาปเราแยกไม่ออกมันเหมาเอาหมดรับประมูลรับประเมาเอาทั้งหมดทั้งบุญทั้งบาปเพราะฉะนั้นพูดเรื่องแรกว่าบุญกับบาปกับอยู่ในพวกเราเพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงให้ได้บาปทั้งปวงไม่เอาละบาปทั้งปวงบำเพ็ญบุญกุศลทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วในขณะที่ก่อนนอนก่อนตื่นให้ประคับประคองและรักษาไว้ประคองไว้เหมือนเราถือขันถือบาตรถือแก้วน้ำที่เต็มผู้ภาวนาเป็นอย่างนั้นเราลุกเดินก็ถืออย่างเก่าเรานอนก็ถืออย่างเก่าเรานั่งก็ถืออย่างเก่าเรายืนก็ถืออย่างเก่าเหมือนคนถือขันน้ำนอนกับตั้งใจว่าจะไม่ให้ขันนี้มันเอียงน้ำจะไหลออกน้ำจะกระเซ็นออกตั้งใจว่าเราเดินไปก็ประคองจิตประคองเราประคองคำว่าตนไม่ให้มันส่งออกไปข้างนอกไม่ให้มันวกวนยุ่งเหยิงกับอารมณ์ต่างๆประคองอย่างเงี้ยประคองคิดได้ก็ประคองคิดได้ก็ประคองเหมือนสมัยอาบน้ำได้ยายอาตมาเป็นเด็กน้อยให้เงินพอมีผู้หญิงไปหัดอาบน้ำมาหอดบ้านเหลือขอนคุกหน่อยมันประคองบ่เป็นมันเฟี้ยงออกโอ้ยมาหอดบ้านเขาเจ็บหัวมันเห็นพวกเขาเอื้อยว่าเป็นสาวเนี่ยอาบมาฟัดต้องเล็งน้ำเนี่ยพ่อออกมาหอดบ้านเต็มโคกคือเก่าคนเท่ากดเลยละสินั่งบอกเหลือขอนคุกเพราะฉะนั้นการประคองนี่นะให้ฝึกแล้วมันจะลงตัวมันต้อนของมันเองมันรับของมันเองแม้มันกับเอื้อมจะคิดมันก็ต้อนไว้พวกเขาอาบน้ำเจงนะเขาก็ได้ระวังในน้ำเต้นอยู่ยังสิอย่างพวกเฮียมาหอดเงินเต็มคุกคือเก่าแมนบอคนพวกรุ่นเจ้าเนี่ยเคยอาบน้ำด้วยกันอาตมาก็เคยอาบนะเพราะว่าผมมีลูกผู้หญิงยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ถือโอกาสมาพบปะนะแล้วจะถวายอะไรอาตมานะอาตมามาพบปะกับญาติโยม
มาฉลองบุญกฐินไม่ได้มาเอาอะไรนะอาตมาทอดแล้วมันบักกล้วยเต็มบัดอยู่ว่าเอาเด้อ ผ่ากันเต็มห้องอยู่ว่าเอาว่ารับถวายอะไรนะขออนุโมทนาบุญกุศลกับญาติโยมทุกท่านทุกคนผู้มีจิตใจใสศรัทธาเป็นลูกหลานของนางวิสาขาผู้ฉลาดมากระทำบำเพ็ญบุญกุศลในวันนี้ขอความสวัสดิ์ความสุขสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามทั้งทางธรรมทางโลกคดีธรรมคดีโลกจงประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในทางธรรมทุกท่านทุกคนเถิด